ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมต้องย้ายคอมพิวเตอร์เซตนี้มาไว้ที่มุมใหม่ด้วยเพราะว่าเซตเนี้ยมันเคยอยู่บนเคสโต๊ะหลายคนก็คงจะเคยเห็นหลายๆคลิปที่ถ่ายมามีทั้งจอคอมมีทั้งคีย์บอร์ดมีทั้งเมาส์วางบนโต๊ะไปหมดทีนี้จะมาถ่ายตัวเคสเนี่ยมันถ่ายไม่ได้ไงมันโดนบังอยู่เลยต้องย้ายมาไว้มุมใหม่และตอนนี้ก็มาอยู่กับเคสโต๊ะยี่ห้อเวกเตอร์ขนาดก็ไม่เท่าไหร่เล็กๆนิดเดียวนะดูดิเต็มจอปะไม่เต็มเห็นว่ามีที่ว่างเยอะแยะเวกเตอร์เนี่ยเขาทำเคสที่ผสมเข้ากับโต๊ะแล้วก็ออกมาเป็นอย่างที่คุณเห็นเนี่ยแหละคือเป็นทั้งโต๊ะทำงานทั้งเคสคอมพิวเตอร์ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีกระจกปิดอยู่แต่ว่าผมขอถอดกระจกออกไม่งั้นเดี๋ยวมันย้อนแสงแล้วมันจะดูอะไรไม่รู้เรื่องเรามาเริ่มดูทีละส่วนกันเลยว่าเจ้า Vector Desk ตัวเนี้ยมันมีอะไรที่แบบน่าหวือหวามั่งแบบเห็นแล้วเฮ้ยแม่งว้าวว่ะแม่งเท่ว่ะขั้นแรกเลยเนี่ยจะทำงานได้ต้องเปิดสวิตช์เหมือนรถยนต์น่ะถ้าไม่สตาร์ทเครื่องไม่ทำงานตัวนี้ก็เหมือนกันเราต้องกดเปิดเครื่องที่หน้าปุ่มก็จะมีไฟแสดงสถานะว่าเครื่องติดแล้วนะมีไฟออกที่สวิตช์ด้วยด้านหน้าตรงกลางจะเป็นโลโก้เวกเตอร์แล้วก็ซ้ายขวาจะมีช่องใส่เบย์2อันนะครับด้านขวาของเบย์ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดภายใน Vector Desk เนี่ยมันสามารถใส่อะไรเข้าไปได้มั่งเมนบอร์ดที่ผมใช้จะเป็น ASUS Maximus Formula 8แล้วก็มีขนาดเป็น ATX ถ้าเป็น eATX ผมว่าน่าจะชนขอบดังนั้นไซส์ที่กำลังดีสำหรับเคสตัวนี้น่าจะเป็น ATX แหละต่อจากเมนบอร์ดก็จะเป็น RAM Acer Radeon นะตัวนี้เป็น Radeon ROG ด้วยไฟนี่แบบว่าเปรี้ยปรับเห็นแล้วขนลุกสู้แล้วแต่คนชอบนะบางคนชอบ RGB แต่หลักๆเลยผมชอบไฟแบบนี้มากกว่าผมดูว่ามันมีการเคลื่อนไหวที่แบบเฟี้ยวฟ้าวอ่ะก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเอาเป็นว่าผมชอบแบบนี้แม่งเท่ CPU เป็น Intel Core i5 อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละซื้อมือ2มาจำไม่ได้แต่เอาเป็นว่าแรงแล้วกันเพราะว่าคนที่ปล่อยให้มาก็เป็นน้าเย็นนะน่าจะจัดหนักจัดเต็มมาให้การ์ดจอที่เลือกใช้จะเป็น ASUS GTX 780 ไม่ TI เพราะไม่มีตังค์ได้แค่นี้แหละนะใส่บล็อกน้ำเป็นของ XSPC SSD เป็น M2 Samsung 10 เทราไบต์มั้งคือก็ไม่มีงบหรอกแต่มันก็อยู่ในเครื่องแล้วก็ไม่มีใครเห็นไงเราจะบอก20 เทราไบต์ก็ได้ใครจะไปรู้นะแต่จริงๆแล้วน่าจะเป็นแค่256แหละเท่าที่ขนาดตังตอนนั้นมีก็น่าจะเป็นแค่256ด้านหน้าก็จะเป็นตัวฟอนต์เบย์ของ ASUS นะครับเท่ๆคือใส่ไปงั้นแหละรู้สึกว่าปุ่มมันเยอะดิมันกดแล้วมันดูแบบเฟี้ยวฟ้าวอ่ะถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่มันเท่มันต้องมีของมันต้องได้ของมันต้องอยู่ตรงนี้และที่คิดว่าทุกคนอยากจะสนใจเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบชุดน้ำทั้งหมดของเครื่องเนี้ยว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างวะมันยัดอะไรเข้าไปได้บ้างหม้อน้ำเนี่ยผมใส่หม้อน้ำ3 ตอน2 ตัวแล้วก็หม้อน้ำ1 ตอน 4 ตัวหม้อน้ำ1 ตอน 4 ตัวใส่ไว้ตรงไหนใส่ไว้ด้านหน้านี้เลยคือมันไม่ได้มีสล็อตให้ใส่นะแต่ว่าเราแปลงให้มันใส่ได้เพื่อที่ว่ามันจะได้ดูเต็มๆดูแน่นๆถามว่าได้ใช้อะไรไหมถ้าวางในจุดนี้น้อยมากเพราะว่าผมไม่ได้เจาะด้านล่างเอาไว้ดังนั้นลมที่วนอยู่มันก็คือลมในเคสแหละแต่มีหม้อน้ำ3 ตัวอยู่ด้านหลังไม่ใช่ละแต่มีหม้อน้ำ3 ตอน 2 ตัวอยู่ด้านหลังเห็นไหมอันนั้นแหละคือหม้อน้ำที่จะใช้จริงๆส่วนไอ้4 ตัวเนี้ยก็ใส่ไปงั้นให้มันเท่ๆแต่ถามว่ามันได้ใช้มันก็คงจะนิดๆหน่อยๆจริงๆแหละเพราะว่าทางลมมันก็ไม่ได้หวือหวาหรือว่ามีลมผ่านที่ดีมากสีมันไม่ได้เป็นสีนี้นะ
ไม่ได้เป็นสีแดงนะตอนซื้อมามันจะเป็นสีขาวสีดำอะไรเงี้ยต้องเอาไปฟอกใหม่แล้วก็ไดร์สีใหม่ให้มันเป็นสีแดงแท้งน้ำใช้ของเทอร์มาเทค4 ใบจริงๆแล้วไม่ต้องใช้ถึง4ก็ได้แค่ใบเดียวก็เอาอยู่แต่ไม่ใช่กับผมต้อง4เท่านั้น4มันจะได้ดูแน่นๆไงไม่งั้นเคสมันดูโล่งนะใส่ไปเลย4ขอมันเลยพี่ขอแท้งน้ำ4 ใบดิรูเยอะๆด้วยชอบรูเยอะๆเนี่ยมันเวลาต่อทางน้ำแล้วมันเพลิดเพลินมันรู้สึกสนุกสนานฮึกเหิมทางน้ำไปได้เรื่อยๆส่วนของปั๊มน้ำก็จะเป็นปั๊ม355จาก XSPC นะครับตัวนี้มาพร้อมกับฝาโมเฟี้ยวฟ้าวกันเลยทีเดียวพัดลมเป่าหม้อน้ำก็จะเป็น ID Cooling รหัสก็ CF 12025 CF-12025 อันนี้พี่เขาสนับสนุนมานานแล้วเรารู้สึกละอายใจมากที่เราไม่ได้ทำให้พี่เขา วันนี้เลยจัดเต็มให้หน่อยนะครับก็ขอบคุณพี่เอกด้วยที่ส่งพัดลมมาให้ถึง10 ตัวเลยนะเพราะว่าหม้อน้ำ3 ตอน2 ใบก็6 ตัวละ1 ตอนอีก4 ใบ10 ตัวพอดีนะครับวันนี้ผมทำให้พี่แล้วนะในส่วนของฟิตติ้งนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับระหว่าง Bit Power กับ Barrow คือตอนนั้นงบเราก็ไม่ได้เยอะนะครับ Bit Power ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวหลังจากนั้นเราก็รบกวนคุณพลสลุดนะครับเป็นกำลังหลักให้เราสั่ง Barrow เข้ามาล็อตใหญ่นะครับเรียกได้ว่าล็อตนี้โดนไปหลายมากเอาละครับสำหรับทางน้ำแล้วนะครับมันก็จะมีอยู่2 ลูปโดยจะแบ่งเป็นลูปของ CPU Mainboard กับอีกลูปหนึ่งคือลูปของการ์ดจอเราจะเริ่มจากลูปแรกก่อนนะครับนี่คือลูปนี้จากปั๊มวนอ้อมไปด้านหลังเข้าหม้อน้ำ3 ตอนนะครับเสร็จแล้ววนกลับมาวนมาทางนี้แวบมาเข้าที่การ์ดจอใบแรกแล้วก็เป็นทางคู่ขนานนะออกมาปุ๊บวนกลับเข้าแท้งเสร็จกลับมาที่ปั๊มอันนี้หมด1 ลูปต่อไปอันนี้เป็นลูปที่2นะครับจากปั๊มวนปุ๊บเข้าไปที่หม้อก่อนเลยเข้าหม้อเสร็จปุ๊บออกมาวาร์ปเข้าที่บล็อก CPU เสร็จแล้วออกมาไหนออกมาเข้าหม้อตัวนี้เสร็จวกกลับไปที่เมนบอร์ดออกมาปุ๊บกลับมาเข้าที่หม้อตัวที่2ปุ๊บออกไปเลยหม้อตัวที่3และก็ไปหม้อตัวที่4หม้อตัวที่4เสร็จแล้วไปไหนไปที่แท้ง2 ใบนี้แท้งเสร็จแล้วไปไหนแท้งเสร็จแล้วก็วนกลับมาที่ปั๊มเป็นอันจบลูป2อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะสำหรับ Keto Vector ส่วนใครที่แบบดูในคลิปแล้วเฮ้ยตรงนี้ฉันแบบสนใจว่าอยากจะรู้ลึกแต่ทำไมในคลิปไม่บอกอินบ็อกซ์มาถามเดี๋ยวผมตอบให้ว่าตรงจุดที่คุณสนใจเนี่ยมันเป็นอะไรมันคืออะไรคุณต้องการคำตอบแบบไหนนะใครชอบกดไลค์ซับสไครต์แชร์อะไรก็ได้นะจะได้มีตังค์ใช้จะได้ซื้อกล้องใหม่จะได้ซื้อไฟใหม่จัดห้องใหม่สนับสนุนด้วย thank you